สวัสดีครับผมสกายนะครับคลิปนี้นี่ผมก็จะวาดเจ้า Skibidi Toilet นะครับหรือก็คือไอหัวส้วมนั่นเอง ก็หลายคนอาจจะเป็นที่รู้จักไปแล้วนะครับแต่ส่วนที่ใครไม่รู้จักนะครับถึงแม้จะเรียกว่าไอหัวส้วมแต่ไม่ใช่ว่ามีหัวเป็นส้วมนะครับ มันมีหัวเป็นคนนะครับแต่ตัวเป็นส้วมนั่นเอง ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ตกใจนะครับนึกว่าเป็นกระสือสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็ก่อนที่จะไปวาดเรื่องอื่นนะครับเรามาวาดโครงหน้ากันก่อนนะครับนี่โครงหน้าของ Skibidi Toilet เนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบหน้ากึ่งคนเหมือนนะครับก็จะเป็นแบบคล้ายๆการ์ตูนแล้วก็แต่ว่าลักษณะก็จะหน้าตามันจะเหมือนคนมันจะเป็นเหมือนคนนะครับไม่ใช่เหมือนเป็นตัวการ์ตูนนี่ครับมีหูมีกรอบตาคร่าวๆนะครับนี่ผมก็จะล่างประมาณดูระยะของใบหน้าก่อนนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจมูกนะครับมีดั้งจมูกแล้วก็มีจมูกแบบคนเลยนะครับแบบนี้เลยนี่แล้วก็มีจมูกเป็นลักษณะชมพู่นะครับก็วาดไปครับนี่แค่เห็นจมูกก็รู้แล้วว่าตัวนี้นี่หน้าตาจะต้องหล่อเหลาเอาการนะครับ หล่อลากไส้กันเลยทีเดียวครับ นี่ก็คือขอบตาบนขอบตาล่างนะครับนี่ลักษณะดวงตาเนี่ยจะเป็นนึกถึงดวงตาของคนจริงได้เลยนะครับนี่มันจะเป็นประมาณนี้นี่เติมไปโอ้โหนี่เราก็จะได้โครงหน้าที่เป็นรูปเลี้ยวไข่อย่างเฟี้ยวครับหลังจากนั้นเนี่ยคือลักษณะเด่นนะครับก็คือคิ้วนั่นเองคิ้วก็จะเป็นเนี่ยครับตรงตัวโคนก็จะติดกับดั้งจมูกนะครับแล้วก็ลากมาเป็นปลายแหลมๆเป็นโค้งคิ้วมันจะออกหนาๆนะครับนี่เห็นลักษณะท่าทางดวงตาประมาณนี้แล้วก็รับรองจะต้องหลงจนอ้วกแตกอ้วกแตนแน่ครับ แล้วนี่สายตาก็จะแบบคล้ายๆขอบตาบนขอบตาล่างก็จะคมเข้มนะแล้วก็มีดวงตากลมๆโตๆนะประมาณนี้เลยนี่ดำๆเลยนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีแววนะเพราะว่าสายตาเป็นสายตาที่ค่อนข้างจะดูมุ่งมั่นนะนี่ประมาณนี้เลยครับก็บอกได้เลยนะผมได้ยินข่าวว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสนะ ผมก็นึกว่าจะเป็นพวกผีนะแต่ไม่ใช่นะมันคือเชื้อไวรัสนะครับพูดถึงไวรัสเนี่ยที่เป็นไวรัลนี่ผมก็นึกได้แค่เชื้อโควิดกับเชื้อซอมบี้ที่กำลังฮิตนะครับแต่นี่ก็คือเชื้อส้วมนะครับ ที่มันโหดก็คือแค่จ้องหน้ามันเนี่ยไม่เกิน10 วิก็ติดเชื้อแล้วนะมันโหดมากเลยนะครับนี่ครับหน้าตามันก็จะแบบกึ่งคนเหมือนนะครับก็จะเป็นลักษณะงี้นะครับแล้วส่วนปากก็เช่นกันนะครับนี่มีปากแล้วมีริมฝีปากบนนะครับนี่ก็แหลมๆขึ้นมานิดนึงนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ตกมาแล้วก็ฉีกยิ้มกว้างๆเลยนะครับเห็นหน้ามันนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตลกดีหรือว่าน่ากลัวนะครับมันผสมกันเลยนะครับ นี่คือริมฝีปากล่างนะครับเดี๋ยวประมาณนี้นี่เติมริมฝีปากล่างไปนี่ขีดแบบนี้นะครับนี่แล้วเดี๋ยวผมขอเหลาคางก่อนครับคือมันเป็นกึ่งคนเหมือนนะครับคางมันก็จะไม่แหลมเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นหรืออะไรที่เราวาดกันนะครับแล้วเนี่ยคือริมฝีปากบนนะครับนี่เติมขีดไปนี่เราก็จะได้ริมฝีปากบนละแล้วนี่คือเป็นการกะระยะของฟันนะครับนี่แบบนี้ฟันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ครับขีดลงมาแบ่งฟันบนฟันล่างแล้วตรงนี้คือเหงือกนะครับโอเคแล้วก็เติมฟันไปนะครับนี่ฟันของคนเรามันมี32ซี่นะครับแต่นี่มันจะมีฟันแค่6ซี่บนกับ6ซี่ล่างนะครับมีแค่12ซี่เท่านั้นเองครับนี่บอกได้เลยเห็นแล้วโคตรน่ากลัวนะครับนี่ประมาณนี้เลยครับแล้วก็นี่ผมจะเติมให้เห็นเลยว่าตรงนี้มันไม่มีฟันเลยนะครับแล้วก็เติมลักยิ้มไปโอ้โหเป็นหน้าที่ชวนดูแล้ว โคตรเท่เนี่ยผมบอกได้เลยนะไอเชื้อไวรัส Skibidi Toilet เนี่ยมันระบาดเร็วมากเลยนะครับเพราะว่าถึงขนาดเนี่ยผมเนี่ยไปหาซื้อของเล่นมาดูนี่ครับยังเกลี้ยงแผงเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถึงก็บอกว่าโคตรขายดีนะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมจะต้องมาวาดรูปให้มันหายากแทนนะครับ ข้อดีก็คือจะได้ไม่ต้องเสียตังค์นั่นเอง มาวาดรูปแทนเลยดีกว่าในเมื่อเราหาของเล่นไม่ได้นะครับข้อดีของคนที่วาดรูปเป็นก็คือเราไม่ต้องเสียตังค์นะครับก็วาดให้มันหายากตรงนี้เลยนะครับนี่คิดถึงเมื่อไหร่เราก็วาดเมื่อนั้นนะครับ
อ่านี่ประมาณนี้ผมก็พยายามจะเหลาหน้าให้มันดูเหมือนเป็นคนเหมือนหล่อๆนะครับนี่ทรงก็จะสกินเฮดง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วนี่คือรูปร่างของคอนะครับนี่นี่ครับตรงนี้นะครับที่ทำให้ผมนึกว่าเป็นกระสือนะครับก็ตรงคอเนี่ยแหละนี่คอมันจะยาวๆนะครับนี่นึกว่าเป็นสายพันธุ์คอยาวซะอีกครับแต่ไม่ใช่นะครับตรงนี้ครับเป็นเอกลักษณ์เลยครับมันก็คือส้วมนั่นเองนะครับ หรือก็คือชักโครกแบบกดนะแบบนั่งนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่เวลาเราวาดเราก็นึกถึงเป็นถ้วยชาชั้นเป็นถ้วยชาเป็นถ้วยชามเป็นลักษณะถ้วยน้ำก็ได้นะแบบมานี้เลยแล้วก็มีจานรองนะครับนี่แบ่งครึ่งเพื่อให้มันเห็นบาลานซ์ซ้ายขวานะครับนี่เราจะได้วาดโค้งได้ถูกต้องสวยงาม บอกเลยใครคิดเชื้อตัวนี้วันนี้ โอ้โหเห็นแล้วนี่ผมถึงกับกินข้าวไม่ค่อยลงเลยนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็คือที่ฝาปิดนะครับ ข้อดีของการวาดเจ้าตัวหัวส้วมเนี่ยนะครับไปมาเนี่ยวาดไปวาดมาผมรู้สึกว่าตัวเองนี่ดูหล่อขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นข้อดีนะเพราะว่าผมวาดคาแรคเตอร์ตัวอื่นนี่วาดไปวาดมามันชอบหล่อกว่าตัวเองทุกทีเลยพอมาเจอวาดตัวนี้แล้วผมรู้สึกผ่อนคลายเลยนะครับ รู้สึกว่าตัวเองนี่ดูดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับถือว่าเป็นตัวที่วาดไปแล้วรู้สึกว่าอารมณ์มันได้ฟรุ้งฟริ้งดีนะครับก็พอได้อยู่นะครับผมว่าเท่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วเลงสีผิวให้หล่อไม่สุดด้วยบราวน์เสกเฉดเงาวอร์มเกย์ที่คอใต้คางที่จมูกโด่งเรียวได้รูประบายขอบตาให้เป็นแพนด้าแล้วก็ที่หนวดเขาเหมือนขี้ติดขอบปากทับถมอีกเลเยอร์ด้วยครีมเบสผิวจะเนียนหล่อเสริมเสน่ห์ดั่งลูกผู้ชายผิวเข้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ริมฝีปากงามมุ้งมิ้งด้วยฮอตพิงค์แต่งสีและสันสดใสจนเกือบอ้วกด้วยออเรนจ์แล้วก็มีเฉดเงาเน่าๆด้วยเลดบราวน์พ่นเอเมอรัลด์ในส่วนที่อยากให้เป็นสีดำถ้าอยากประหยัดสีดำแล้วสาดเลดบราวน์ทับถมให้มิดจะกลายเป็นสีดำอัตโนมัติสกายโคตรชอบ เติมขี้ฟันให้หน้ามองด้วยบัชตามร่องหลืบหินปูนไล่เฉดซิลเวอร์ตามโถนั่งที่โค้งมนสวยงามหล่อลากไส้